2021 SS Under the White Tiger Chinese New Year of Holding Luck ตรุษจีนปีนี้เสือม้ามหาเฮงณศูนย์การค้า21 พัทยาค่ะเรียกว่าความเฮงความปังกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะที่ศูนย์การค้าของเราและแน่นอนค่ะกับเทศกาลปีใหม่จีนแบบนี้เรามาพร้อมกับความสุขมาพร้อมกับความสนุกที่ส่งต่อให้กับทุกท่านที่อยู่ภายในศูนย์การค้าของเราเลยจนถึงวันที่22 กุมภาพันธ์นี้เลยค่ะและกิจกรรมของเราเนี่ยแน่นเหลือเกินมีในทุกๆวันเลยไม่ว่าจะเป็นอีกสักครู่เดียวเท่านั้นคุณจะได้พบเจอกับการแสดงสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกับผมตัวแทนทีมงานคณะสิงโตลูกหลวงปู่พักวัดสุวรรณารามก่อนที่จะรับชมการแสดงชุดนี้มารับฟังความเป็นมาของธงและกอง5 สี5 มงคลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสุข5 ประการที่เรียกว่าปู่ฟู่ซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของความโชคดีและมงคลในวัฒนธรรมของชาวจีนอายุยืนยาว 2. ความมั่งคั่ง 3. ความสงบ 4. ความดีและ 5. ความเจริญซึ่งเป็นที่มาของคำว่าปู่ฟู่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเชิญรับชมและรับฟังการแสดงชุดนี้ได้เลยครับ
Thank